ริ่มด้วยใส่แป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะใส่คางกุ้งลงคลุกเคล้าให้ทั่วจากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ใช้ไฟปานกลางทอดจนคางกุ้งสุกเหลืองแล้วตักขึ้นจัดคางกุ้งทอดลงในภาชนะสำหรับเสิร์ฟโรยพริกปาปริก้าป่นและเกรทเตดพาร์มิซานชีสป่นเสิร์ฟคู่กับผักสลัดตามชอบพร้อมรับประทานค่ะ